oleh tu ini ya HP laptop touchscreen Windows install กันตัวอย่างนี้กันไทย tool มีจู Windows install กันตัวหานะคอมพิวเตอร์ขันproperties กันจากอย่างนี้นี้ AMD สี RAM ค่ะ 8GB สี touchscreen สิตาย Windows กันโหลดลานะยังหากันจักครั้งดิ้ง PC เลยจูจนที่ไหน disk management จาเลยสมสริปริย GB จู่ๆ hard disk ค่ะจาเลยสมสริปริย GB ที่จู่ที่เจ้าเราขลังมาอีคอมพิวเตอร์ตาค่ะจะดิ้งค่ะใช่ไหมมีฮี right click กันเห็ดดิ้ง properties ฮะจุดเลยนะ volume GPT type สิ hard disk type ค่ะจุดรองกัน install ดิ้งมี Windows ค่ะกันตัวติกา GPT type Windows กันโหลดตัวจู่ๆยันดิ้งกันโหลดดิ้งที่มีค่ะวิดีโอกันเราเปียดิ้งน่าเห็น Windows กันโหลดดิ้งมีค่ะเป็น drive กระถุนจะวิมาลงเต Windows 11 Pro เข้ามาจ้ะจู่ๆ GPT type สีเละสีเหลาค่ะกันเช็คตาตัวเรื่องอัชนะจุนรันเทลตบเทวีitu cara cek handle ini disk management tu Windows kalau nanti Windows 11 Pro pen drive property sa handle ini jun volume nahin MBR type C จะรองให้มีฮีsupport เราวิรองGPT type in Windows ค่ะกันเซ็งดิ้งรูฟัส software มังอิน Windows ค่ะเป็น drive กันเซ็งสามดิ้งตีน่าสีกันเซ็งตัวจุเราสิเละอันนุ่งตั้งเทเราเท่าจู่ๆเซ็งดันค่ะกันจะดิ้ง Windows กัน install ดิ้งจุนก็ format เท่าดิ้งจะรองRufus มังอีเป็น Drive Bootable ตัวดันค่ะไม่สามวิดีโอจะดิ้งที่เห็น GPT Type in เป็น Drive ค่ะ Bootable กับตัวจะวิไม่สบีค่ะคอมพิวเตอร์ค่ะกัน restart ดิ้งคอมพิวเตอร์ให้ที่งาเวทอินescape key กันเม็ดไกอาศันจู HP laptop จุน escape key ค่ะ escape key ค่ะ boot menu option สิมาลงตัวให้มีให้เทียมเจียสังจุนอาศัยที่ BIOS setup ค่ะ F10 boot device option ค่ะ F9 สิมาลงตัวค่ะมีกัน by hard เจียแล้วว่าสิเลยจู keyboard ที่ escape key ค่ะรักเมย์จุดเทเล choice ดิ้งค่ะสิไหมจุดรองBIOS setup กันเริ่มสาวดิ้งรอง F10 สิมาลงเต direct pen drive ค่ะกันโหลดดิ้งสิเลยที่ไหน boot device option F9 keyboard ที่ F9 ค่ะกันเม็ดดิ้งจุดที่ไหนที่นั่นหลังดิ้งมาลงเต PC แวกิน laptop ไปหิน BIOS setting หิเริ่มเชียร์เราเลยaffect งานเราเทวีออโต้อินจู่ๆ F10 กันเม็ดเลยดิ้งBIOS setting กันบาร์เรมตาดิ้งนักขัน laptop ไปหินล่างปีจู system configuration สุงหินาอุมี system configuration สุงboot option ที่มีช่วยให้น่าเห็น USB ฮี enable ติดก็ออกเขาช่วยให้น่ากันจะดิ้งนี้ UEFI boot aura ที่มีอาการไม่สบีกา USB เราอยู่รองOS boot manager ฮี Windows นุ่งเชียมัลเตอเชียงเรารองอีโหลดสารดิ้งสิน่าเห็นกันแข่งดิ้งมีจูยี่น่าเห็นกันจะดิ้งนี้change value ว่าขัน F5 และ F6 up down ค่ะ arrow up down ค่ะสิจุดเลย
F10 ค่ะ save F9 ค่ะ default สิน่าขันกันคลั่งลิงคลั่งรวงอ่ะ OS ค่ะอัตลุนบีกีเล่ Windows คารานุงคลั่งดิ่งรวงอ่ะอัตหน่วยกันสุกดิ่ง F6 กับเมติ OS boot manager ค่ะอัตหน่วยกับทากดิ่ง USB ค่ะอัตลุนสนักกระเด็นดิ่งรออัตลุนตู้ค่ะอัตหน่วยกับทากดิ่ง F5 กับเมตินายอัตเล่งดิ่งจน F6 กับเมติเลยล้อนหลังดิ่งจุดเท่าตอนนี้มีอาคันที่มีตู้ฮีนั้น select F6 นั้นเมติสิเลย direct อัตเล่งว่าไทยจุดเท่าเลยจู F10 ค่ะ save อาชีน่าเห็น F10 save and exit มี F10 ค่ะกันเม็ดสารดิ่งนี้ส่วน save ดิ่งนี้จะเทไปอะไรนุ่งกลางดิ่งกัน save จะวิ pen drive ค่ะ first boot ที่กันเรทที่รองอ่ะ Windows 11ค่ะอารมณ์โหลดตัวดิ่งนี้ setup ค่ะ step by step in effect ทางดิ่งที่น่าสิ Windows 11 โหลดดันจูอ่ะไม่สาวิดีโอกับตัวจะวิโอเคที่เห็น restart ตัวอีอะไรหลังทางนี้จุดเลย next กันที่ดิ่งนี้จุด install setup is starting around the OI กันหาดิ่งนี้ไม่มีฮี SSD กันที่ใกล้จู SSD และ M2 กันมันเลย loading อ่ะจักกี้ hard disk UU hard disk กันมังอ่ะสิเลยจู loading ค่ะ speed อ่ะม่วงดิ่งนี้อะไรตักค่ะคอมพิวเตอร์ค่ะ Windows โหลดตัวน่าเห็น activate นักดิ่ง serial number กันในลอบบี้ I don't have a product key กันที่ใกล้จน next 11กันดิ่งน่าเห็นจนที่ laptop เห็น choice ดิ่งอ่ะลอบบี้ hard disk ประคัดลองอ่ะบุนออกรวงอ่ะยังมันบวยดิ่งเลย I accept Microsoft license term กันที่ใกล้ next จะได้น่าเห็น custom install กันที่ใกล้จนน่าเห็น 100 MB 16 MB 645 MB มีต่อกันเห็น Windows โหลดดิ่งสิรอฮี format กันตัวดิ่งจนโอเคสุดท้ายเลยจู next ที่ขัน copy window file เลย getting file ready for installation เลย installation features เลย installation update ยังเห็นยังมันตัวตัวเรา finishing up ป้าเห็น computer restart ดีดิ่งนี้จะมีติ๊กสันนะ BIOS ค่ะ F10 มังกันมา check up เลย first boot ขัน USB สินนลวินOS boot manager ค่ะกันบริเวณดิ่งนี้จุดจุด Windows ค่ะ step by step setup กันตัวดิ่งนี้จุดจุด Windows ค่ะกันโหลดเทนับสิดิ่งโอเคน่าเห็น restart อดีตทั้งนี้ restart กันตัวดิ่งนี้มาลงเตะ laptop จุด BIOS setting ค่ะ variant แค่เราวิน affect ให้มาเทโลค่ะนันซันดูเลยนันซันเทอันนี้ฮี laptop จุด PCI in O2 in bootable กันตัวมี Windows ค่ะอัตลังเทวิอัตตั้มสอนแค่ my experience จุด bootable ค่ะอัตลังเทวจุดรองF10 เม็ดลวิน BIOS setting บรรลุลวิน laptop ค่ะกันเจาะดิ่งนี้ Windows ระนุ่งตลังเล็ดหลังเราค่ะกันเจาะซานดิ่งอันนุ่งตลังอาชีพ O2 inจะชวนให้มินรู้ที่จุเรียลบวยดิ่งนอนแล้วไม่สาว Windows 11 setup ดันกันเรียลแวกกัน system ค่ะบังวัดลุย servicing อรอนดีมีหัวหัวเลย Microsoft account อรอนดีมีหัวหัวค่ะบังวัดเทียจะรองไม่สาววิดีโอกันที่มี step by step อเฟดันจูเจ้าดิ่งมีฮิจัดทิมอารนุ่งกลางไทยอาเซียจุนบวยดิ่งนอนแล้วดิ่งน่าฮี Windows โหลดดิ่งอินอะไรนุ่งกลางจิบโหลดอะไรเราไล่โอเคนี่ที่เห็นอะไรนุ่งกลางดิ่งนี้จน skip
น่าเห็น Wi-Fi connect สูติ Wi-Fi กัน connect เลยไม่สาวิดีโอก็เรียลเจ้าบัง Windows 11นะคัน Microsoft account ค่ะนั่น skip ไทยนนเราดิ้งจะรองฮีทีละเห็นไม่สาวิดีโอคัน Internet connection on ไป Windows install ค่ะก็เรียลีตัวฮี Internet connect เราวิน Windows install ก็เฟซซันดิ้งมาลองเตะ Windows update ปอลค่ะเอาเราดิ้งเนี่ยนัว connect ที่ update อันเทหิน่าเห็น connect now ที่มีเล็ก continue with limited setup ที่ limited setup in กัน loading username enter your name คันนั่นดูไปเท password นั่นดูนั่นไปดิ้งนั่นแปกดูเลยแปกเราเลยการที่มี internet connection ในเราการลัก Windows setup ค่ะ internet connection กันในเราสิเลยหิน่าเห็นเรย์ปีแล้วเราดิ้งเรย์เราเตะcomplete ding almost there ที่ข้าซีที่เห็น Windows 11ค่ะ HP laptop installation กันใช้มาลงเตะ internet connection เตลลวิน Windows กันโหลดสิมาลงเตะ update กันดูเล่นหัว update กันดูสิเลย internet connection ค่ะกันบอก on ดิ้งจุดที่จุนWindows update หมดค่ะกันไป connect สารสุดดิ้ง setting กัน load ดิ้งจุเลย driver หมดค่ะ update สีเราสิติกา Windows update สารกัน load ดิ้งจุดเห็นที่ต่อค่ะ check for update จุดตัวนี้กันจิรดิ้งมี laptop มาเตอิน Windows install และ update ตัวด้านสิกระลงอ้อย